ของการเริ่มเทศนาคนละแบบแต่สำหรับอาจารย์ประเสริฐก็คิดว่าไม่มีอะไรดียิ่งกว่าพระเจ้าพระเจ้าก็เลยบอกพระเจ้าบอกพระเจ้าข้าพเจ้าจะเชื่อฟังและจะทำตามและก็จะเกิดผลนะครับเราจะอ่านพร้อมๆกันนะครับจากหนังสือปฐมกาลพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่12ข้อที่1ถึงข้อที่3เราจะอ่านพร้อมๆกันนะครับ1 2 3พระเจ้าตรัสแก่อับราฮัมว่าจงออกจากเมืองจากญาติพี่น้องจากบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะบอกเจ้ารู้เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่เราจะอวยพรเจ้าเราจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตเรื่องลือไปแล้วเราจะช่วยผู้อื่นได้รับพรเราจะอวยพรแก่คนที่อวยพรเจ้าเราจะสาบคนที่สาบเจ้าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้รับพรของพระเจ้าเอเมนพระเจ้าได้ตรัสกับอับราฮัมอับราฮัมเป็นใครเป็นบรรพบุรุษของคนยิวที่พระเจ้าเลือกเขาเป็นพิเศษและหลังจากที่มีอับราฮัมแล้วเนี่ยอับราฮัมก็มีลูกมีอิสามียาโคบและมีโยเซฟอันนี้ก็เป็นประวัติแต่ว่าจริงๆเป็นพระคัมภีร์พูดนะครับพระคัมภีร์พูดถ้าเราอ่านดูพระวจนะของพระเจ้าเราจะเห็นนะครับวันนี้ผมอยากจะพูดถึงระบบของ G12 ระบบของ G12 หรือว่าระบบของ G12 ภาษาอังกฤษหรือเขาเรียกว่าการปกครองแบบ 12เนี่ยมันมาจากพระคัมภีร์ทำไมจึงบอกว่าการปกครองแบบ G12 มาจากพระคัมภีร์จาก text จากบริบทที่เราอ่านตอนนี้เนี่ยพี่น้องเราจะเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกอับราฮัมเป็นต้นตระกูลของชนชาติยิวนะครับซึ่งมันจะมีการปกครองแบบคนยิวการปกครองแบบจีนแล้วเนี่ยมันจะปกครองแบบพ่อลูกตามพระคัมภีร์ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะพบว่าเขาจะมีการปกครองกันนะฮะจากพ่อไปสู่ลูกจากลูกไปสู่หลานจากยุคสู่ยุคหมายถึงการปกครองแบบพ่อและลูกปกครองกันในคริสตจักรของพระเจ้าก็จะมีการปกครองกันเหมือนกันในระบบพระวจนะพระเจ้าแบบตามแบบพระคัมภีร์จากอับราฮัมสู่อิสาจากลูกไปสู่หลานคืออิสาไปสู่ยาโคบและจากยาโคบไปสู่โยเซฟและจากโยเซฟเนี่ยไปสู่ชนชาติของเขาคือโยเซฟนำชนชาติอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ไปสู่แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ที่มีน้ำพึ่งและน้ำนมเป็นอับานดัลลีแหละพี่น้องครับผมแปลกใจผมไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องนี้และผมเองก็ต่อต้านผมเองเคยพูดกับพี่น้องบางท่านว่าทำไม่ได้แต่เมื่อผมศึกษาและขุดลงไปมันเป็นระบบการปกครองแบบพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นระบบ G12 จึงเป็นระบบการปกครองแบบพระคัมภีร์จากพ่อไปสู่ลูกจากลูกไปสู่หลานแล้วมีพี่น้องบางคนแซวบอกว่าถ้าตอนนี้อาจารย์พ่อกำลังพูดถึงความฉลาดทุกวันเราปฏิเสธไม่ได้นะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะก็มันก็ค่อยๆไปไม่เป็นไรแต่เรายอมรับสภาพขอให้ใจมันหนุ่มขึ้นทุกวันกันแล้วกันเห็นไหมกายภายนอกของเราจะทรุดโทรมไปแต่จิตใจภายในของเรายังคงดีขึ้นทุกวันเห็นไหมดูอาจารย์ไพศาลนี่ครับเลยอาจารย์ขณะอายุมากกว่าผมนะเป็นพี่ผมนะยังหน้าตาดีเลยนะหน้าตาดีนะพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่เนี่ยมาจากที่จักรของพระเจ้าเนี่ยหน้าตาดีๆนั่นเลยหน้าตาดีๆขึ้นทุกวันเลยอาจารย์เห็นไหมแม้แต่ศิษยาภิบาลเองก็หน้าตาดีขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับการปกครองแบบ
พระเจ้าปกครองแบบลูกพ่อกับลูกพ่อกับหลานปกครองกันแบบนั้นนะครับและจากโยเซฟเนี่ยนำชนชาติของพระองค์เข้าไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาเขาเรียกว่าเป็นแผ่นดินแห่งคำสัญญาของพระเจ้าครับพี่น้องดูนะครับจริงๆแล้วคือการปกครองแบบให้เกียรติแบบเชื่อฟังอย่างมีกฎเกณฑ์ซึ่งประกอบไปด้วยความรักสมมุติว่าพ่อเราเนี่ยไม่เอาไหนพ่อเราเป็นขี้ยาเราก็ยังต้องให้เกียรติเขาใช่ไหมต้องให้เกียรติเขาเป็นพ่อแต่ว่าเราจะทำตามอย่างพ่อเราไหมไม่นะบอกเลยพี่น้องบอกในการเสียงดังๆว่าไม่ค่ะผู้ชายก็พูดครับแต่จะไม่พูดค่ะถ้าผู้ชายพูดค่ะเดี๋ยวก็มันก็ไม่ค่ะไม่ได้นะแล้วบอกในการเสียงดังๆไม่ครับไม่ขอบพระเจ้าเราถ้าพ่อปฏิบัติตนไม่ดีเราจะไม่ทำตามอย่างพ่อแต่เรายังให้เกียรติพ่อใช่ไหมเรายังให้เกียรติเหมือนกันการปกครองคริสตจักรถ้าผู้นำไม่ดีเราก็ยังโอเคให้เกียรติบ้างไม่ให้เกียรติบ้างแต่เราไม่ทำตามอย่างความนับถือมันก็จะเสื่อมลงศรัทธาก็จะหมดไปเองไม่มีใครเอามือท่านี้มาใส่ปากผมว่าผู้นำเมาเหล้าแก่ยังนับถือยังให้เกียรติทุกทีนี้นะถ้าผู้นำคนใดทำอย่างนั้นก็ไม่ใช่ผู้นำนะเพราะฉะนั้นผู้นำที่ดีพูดตามที่ดีมันยอดดีแน่ใช่ไหมถ้าผู้นำดีพูดตามแย่มันก็ยังพอแก้ไขถ้าผู้นำดีพูดตามก็ดีมันมีทางไปถ้าผู้นำมันแย่พูดตามไม่เอาไหนก็บรรลัยเอ้ยใช่ไหมบรรลัยครับถ้าผู้นำแย่พูดตามก็ไม่เอาไหนบรรลัยเลยเพราะฉะนั้นผู้นำดีพูดตามดีก็ดีแน่ผู้นำดีพูดตามแย่ก็พอแก้ไขผู้นำดีพูดตามดีก็มีทางไปผู้นำแย่พูดตามไม่เอาไหนบรรลัยเลยพี่น้องครับผมอยากจะพูดอย่างนี้ว่าการปกครองแบบพระเจ้าให้เราปกครองด้วยความรักเราจะดูแลซึ่งกันและกันพี่น้องจะรักจะดูแลซึ่งกันและกันถ้าเราดูแลรักซึ่งกันและกันพระเจ้าเนี่ยดีใจพระเจ้ายิ้มหนังสือสดุดีบทที่133ผมพูดผิดหรือเปล่าที่บอกว่าเป็นการดีเดี๋ยวดูแป๊บนึง133ครับคือพระเจ้าจะบังคับบัญชาพระพรพระเจ้าจะทรงอวยพระพรพระเจ้าจะบังคับบัญชาพระพรถ้าพระเจ้าให้เรารักกันเราจะดูแลกันและกันลูกดูแลกันและกันลูกรักกันและกันพระเจ้าบังคับบัญชาพระพรพี่น้องครับมันจะเป็นสิ่งดีนะครับการปกครองแบบจีเทลเป็นการปกครองแบบให้เกียรติและเชื่อฟังอย่างมีกฎเกณฑ์และมีความรักประกอบไปด้วยความรักผมอยากจะเล่าให้พี่น้องฟังมีศิษยาภิบาลหลายท่านในต่างประเทศผมได้ไปที่สิงคโปร์บ่อยบางทีผมไปแบบพี่น้องไม่รู้เราบินไปกินข้าวด้วยกันกับลอเรนซ์เราบอกให้คุณกลับเร็วก็มีแต่ว่าไปแบบกระทันหันเนี่ยแล้วผมได้พบว่ามีผู้นำหลายคนที่เป็นผู้นำมีความยากลำบากมากพี่น้องในต่างประเทศมีศิษยาภิบาลหลายท่านที่ลูกของเขาไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันลูกของเขาทะเลาะกันจนมีศิษยาภิบาลท่านหนึ่งลูกของเขาหนีออกจากบ้านไป
แล้วก็ในที่สุดก็ไปตั้งครรภ์มีลูกโอ้มันเป็นความทุกข์มหันต์เลยพี่น้องไปตั้งครรภ์มีลูกนะผมก็เลยถามว่าเขาก็เรียกลูกของเขาลูกหลานนะฮะเรียกลูกกุ้มโอ้รักมากเลยดัดแก้วตาดวงใจผมก็เลยถามว่าอาจารย์มีลูกตอนแก่หรือไงเนี่ยผมเรียกเขาว่าดิโอไทเกอร์เขาไอเสือแก่ดิโอไทเกอร์คือพวกไอเสือแก่ที่ท่านพูดเล่นกันเขาบอกทำไมมีลูกมาตอนแก่เขาบอกไม่ใช่เป็นลูกของลูกแล้วผมก็เห็นว่าไม่มีลูกเขยเป็นลูกที่ไม่มีใครรับผิดชอบเขาเลยรับผิดชอบแต่ถามว่าเขายังรักลูกของเขาไหมเขาบอกว่าเขายังเป็นลูกของผมตอนที่อาจารย์มีหลานไม่มีพ่อเนี่ยโกรธไหมเขาบอกโกรธมากโกรธจนผมอยากจะฆ่าเลยแต่ผมทำไม่ได้แต่วันดีคืนดีผมยังชวนไปทานอาหารแล้วลูกอาจารย์ไปไหมไปกินอาหารด้วยกันโกรธกันไหมไม่รู้มันโกรธหรือเปล่าแต่ผมตอนแรกก็โกรธแต่นี้ผมไม่โกรธคือปกครองกันแบบพ่อลูกความรักไม่สามารถที่จะตัดขาดออกจากกันได้ ถึงแม้ว่าลูกจะไปทำอะไรแบบไม่น่ารักอับอายขายหน้าศิลปิบาลที่มีหลานที่ไม่มีพ่อศิลปิบาลบางคนนะลูกติดคุกไปอ่านดูประวัติของดร.บิลลี่ เกรแฮมพี่น้องนักเทศชื่อดังของโลกเนี่ยลูกของเขาไปติดคุกจนวันหนึ่งลูกชายไปกลับใจที่ในคุกแล้วตอนนี้มากลายเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเรียกว่าเป็นผู้อำนวยการของซัมมาเรตันเพิร์สที่เอามาแจกให้เด็กไทยเราเนี่ยแจกเด็กทั่วโลกเนี่ยบางทีนะแต่ว่าถามว่าคนอื่นนี้ยังรักลูกเขาไหมรักเหมือนกันครับเสียเวลาผู้รับใช้พระเจ้าผู้นำรักพี่น้องพระเจ้ารักลูกของพระองค์เรารักแม้ว่าบางครั้งอาจจะไม่ถูกใจอาจารย์ก็ยังรักบางทีรักเกือบจะไม่ได้ก็ยังรักเพราะพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักนะครับการปกครองแบบจีนเขาคือการปกครองแบบให้เกียรติแบบเชื่อฟังอย่างมีกฎมีเกณฑ์และประกอบไปด้วยความรักหมายถึงการเชื่อฟังและให้เกียรติผู้นำและยำเกรงพระเจ้าพี่น้องอับราฮัมเชื่อฟังพระเจ้าและก็ยำเกรงพระเจ้าอิสาเชื่อฟังอับราฮัมและก็ยำเกรงพระเจ้าอิสาโยเซฟพวกนี้เชื่อฟังกันและกันเป็นท่อนๆแต่ลายของเขาคือเขายำเกรงพระเจ้าเขาเชื่อฟังพ่อยำเกรงพระเจ้าให้เกียรติพ่อยำเกรงพระเจ้าเมื่อเราทำอย่างนี้ในคริสตจักรผู้นำของท่านอาจจะเป็นแต่ละกลุ่มอาจารย์ขจรอาจารย์แสวงหลายคนที่เป็นผู้นำเราจะให้เกียรติเราจะเชื่อฟังแต่ถ้าผู้นำของเราทำไม่ดีเราก็อาจจะให้เกียรติแล้วก็บอกเตือนเขาว่าอาจารย์ครับอาจารย์ประเสริฐครับด้วยความเคารพครับแบบนี้ไม่สวยครับอย่างเช่นอาจารย์เล่นมากแบบนี้ไม่สวยนะไม่สวยจริงๆนักเทศเนี่ยเขาจะเพราะว่าจริงๆผมก็ถูกสอนมาผมเรียนจากคณะเพรสเบเทเรียนเขาบอกว่าถ้าคุณได้รับการออเดนเป็นซีบานไปเล่นไปหัวไม่ได้เนี่ยผิดกฎนะคุณต้องนั่งแบบคอแข็งแล้วก็ทำอย่างนี้จริงๆที่ Far Eastern Bible College ที่ประเทศสิงคโปร์เขาสอนผมเป็นของคณะเพรสเบเทเรียนแท้ๆเลยนะใส่กางเกงแม้แต่ใส่เสื้อคอกลมต้องเอาใส่ในกางเกงนะฮะแล้วก็เวลาจดเข็มขัดไม่ใช่เขาให้จดแบบมาที่นี่นะเขาให้ตรงกระดุมนี้ตรงครับมีหลายๆอย่างข้อดีเยอะแยะแต่วันนี้อาจารย์ประเสริฐฝืนกฎของเขาเพราะว่าไม่ได้อยู่ในกฎของ
คณะเป็นสเปนทีเรียนแล้ว ก็เลยมาทำอย่างนี้ขอบคุณพระเจ้านะครับไม่เป็นไรก็โอเคเราดูต่อไปพี่น้องครับทำไมต้องปกครองแบบG12ทำไมต้องปกครองแบบG12เพราะG12เนี่ยพี่น้องมันเป็นตัวแทนที่ใช้แบ่งเขตแดนการปกครองของชนชาติอิสราเอล12เผ่าไปดูในพระคัมภีร์เลยครับผมว่าแปลกใจว่าทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้นะครับเวลาอิสยาเนี่ยเอลียาขอไปเวลาเอลียาเนี่ยเขาได้นำชนชาติอิสราเอลเขานำเอาหิน12ก้อนเนี่ยมาตั้งและตามจำนวนของเผ่าของชนชาติอิสราเอล12เผ่าเป็น12ก้อนซาโลมอนเขามีข้าหลวง12คนที่อยู่เหนือชนชาติอิสราเอลทั้งปวงถ้าคัมภีร์ที่ผมโค้ชมาเนี่ยมันเป็นหลักฐานไม่ใช่เรามานิยมจีบแล้วเดี๋ยวนี้แต่เป็นเพราะพระคัมภีร์พูดผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาพูดให้กับพี่น้องฟังว่าทำไมเราจึงอยากจะเริ่มใช้ระบบนี้มาปกครองกันนะฮะข้าราชการของทหารของกษัตริย์เดวิดก็มี12คนในหนังสือ2ซามูเอลผมแปลกใจและถ้าหากว่าเรามาคิดว่าทำไมพระเยซูไม่เลือกสาวกของพระองค์15คนทำไมพระเยซูไม่เลือกสาวกของพระองค์13คนแต่พระเยซูเลือกสาวกของพระองค์12คนและคนหนึ่งทรยศไปและในที่สุดก็ยังไปจับฉลากเลือกอีกคนหนึ่งให้มันครบ12มันเป็นอะไรผมไม่รู้แต่ผมกำลังจะบอกพี่น้องว่านี่คือการปกครองตามแบบพระคัมภีร์นี่คือการปกครองบริหารการจัดการแบบพระคัมภีร์นะครับเมื่อเราไปอ่านพระคัมภีร์วิวรณ์เราพบว่ามีผู้อาวุโส12คนที่นั่งอยู่ตรงที่พระบัลลังก์ของพระเจ้าและผู้อาวุโสทั้ง12คนเนี่ยก้มกราบลงและนมัสการพระเจ้าแปลกไหมและเมื่อเราอ่านหนังสือวิวรณ์เราพบว่าประตูสวรรค์เนี่ยไปอ่านดูนี่ครับบทที่21มี12ประตูและก็ยังไม่พอนะครับมีทูตสวรรค์12องค์ประจำอยู่ที่นั่นและยังไม่พอนะครับมีชนชาติอิสราเอล12เผ่าและยังไม่พอนะครับวันหนึ่ง22ชั่วโมงเอาวันที่4ชั่วโมงมันแปลกนะครับและหนังสือวิวรณ์บทที่21ข้อที่12ซะด้วยที่พูดถึงประตู12ประตูอะไร12เนี่ยมันแปลกผมก็เลยนึกในใจว่าทำไมต้องเป็นG12ทำไมต้องเป็น12ทำไมต้องเป็นปกครองแบบG12ทำไมต้องปกครองแบบ12ก็หมายถึงว่าคริสตจักรของเราเนี่ยจะมีกลุ่มแต่ละกลุ่มกลุ่มเซลล์เนี่ย12คนจะมีหัวหน้าคนหนึ่ง12คนเพราะฉะนั้นเราจึงมีเขาเรียกว่าการปกครองการดูแลกันแบบ12คนกลุ่มเซลล์แต่ละกลุ่มจะมี12คนและจะมีหัวหน้าคนหนึ่งเราจะมี50เซลล์จะมี50ผู้นำ50เซลล์และเวลานั้นสมาชิกของเราจะไปถึงกี่คนแล้ว12 5ก็600คนแล้วแต่ผมเขียน500เพราะตอนนั้นผมคิดไม่ถึงผมคิดตามไอเดียของผมก็คิดว่าถ้าได้กลุ่มละ10คน50เซลล์ก็500คนเพราะผมไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้แต่มาคิดถึงเรื่องนี้ถ้ามันมีกลุ่มละ12คนกลุ่มละ12คน50เซลล์50ผู้นำ12 5คูณเข้าไปก็เป็น600คนแล้วว้าวเวลานั้นพี่น้องครับชาวประกิจของเราเนี่ย600คนเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่เยอะแยะเลยนะตอนนี้ชาวประกิจของเราได้แค่100คนก็แค่10,000แต่ว่าเดี๋ยวก็จะได้มากขึ้นนะครับอย่างน้อยๆเราก็ได้ช่วยกันเราจะช่วยเหลือกันจะดูแลกัน
12 คนจะดูแลกัน12 คนจะดูแลกันเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เข้าเซลล์ที่ไหนรีบเข้าเซลล์ของตนเองเพื่อที่เขาจะได้ดูแลเราถ้าคุณไม่ได้เข้าเซลล์ที่ไหนถ้าคุณเป็นอะไรถ้ามีเงินก็ดีถ้าไม่มีเงินเนี่ยบางทีลำบากพี่น้องทำไงอ่ะเขาอยู่เซลล์ไหนเอ้าไม่รู้เซลล์ไหนที่เขายุ่งนี่ครับผมไปที่ฟิลิปปินส์และวันที่26 27 เดือนตุลาคมผมก็จะไปที่ฟิลิปปินส์เขาบอกอาจารย์ประเสริฐเตรียมตัวไว้นะ1 ชั่วโมงผมให้คุณไม่รู้จะอะไรมาพูดเพราะว่าภาษาอังกฤษก็ผมไปที่ฟิลิปปินส์ขณะที่วันหนึ่งผมไปร่วมกับเซลล์ของเขามันมีคน10 กว่าคนเสร็จแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็มีปัญหาเพราะว่าเขาถูกตัดไฟและยกเอาหม้ออัดแรงเนี่ยไปด้วยเขาก็คุยกันในกลุ่มนั้นว่าทำไงดีวันนี้เขามีการถวายกลุ่มเซลล์ได้ถวายกัน10% เขาก็เอามาให้ส่วนกลางคิดจักใหญ่และอีก 90% เขาจะดูแลจัดการกันมีเงินเยอะครับมันหลายปีเขาก็เอาไปช่วยไปไถ่เอาหม้อแตกหม้อไฟกลับคืนมาและผู้หญิงคนนี้ก็ได้ทำมาหากินเลยก็เขาก็ทยอยกลับคืนมาเล็กๆน้อยไม่ต้องเสียดอกไม่ต้องไปกู้ยืมมันช่วยเหลือเพื่อประโยชน์ให้แก่กันและกันตรงนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องครับหัวหน้าของเราสำคัญมากนะเพราะฉะนั้น12 คนที่จะเป็นหัวหน้าในอนาคตต้องรวบรวม12 คนในกลุ่มเซลล์ของท่านเพื่อที่จะดูแลซึ่งกันและกันเพราะตอนนี้เนี่ยมันเยอะแล้วถ้ามันถึง500 คน600 คนอาจารย์ประเสริฐไม่รู้จักแล้วรู้แต่คนเก่าแต่ไม่แก่รู้จักแต่คนเก่าแต่ไม่แก่ใช่ไหมแต่คนอื่นเข้ามาเราจะไม่รู้แล้วใครรู้จักท่านก็คือหัวหน้าของท่านที่จะดูแลกันและกันมีอะไรพบถ้าจำเป็นใหญ่โตเขาจะมาปรึกษากับทีมผู้รับใช้พระเจ้าทีมผู้นำก็ว่าไงก็มาช่วยกันได้ดูแลกันและกันพี่น้องครับนี่คือประโยชน์ทำไมต้องปกครองแบบจิตแล้วเพราะว่าจิตแล้วเนี่ย12เนี่ยมันเป็นเลขที่ถูกปรากฏในพระคัมภีร์มากที่สุดนะครับมันแปลกและผมยังไม่ได้สำรวจจริงๆว่ามันคืออะไรไม่เกี่ยวกับศาสนศาสตร์อันนี้ไม่เกี่ยวกับศาสนศาสตร์นะเรามาพูดกันในแง่ของพระวจนะของพระเจ้าและการดูแลการปกครองกันและกันแบบให้ทั่วถึงนะครับที่เราดูต่อไปนะครับบทเรียนจากระบบจีเซลจากพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่12ข้อที่1ถึงข้อที่3ที่พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมบอกว่าจงออกจากเมืองจากญาติพี่น้องจากบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะบอกให้แก่เจ้าเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่นับอวยพรเจ้าเราจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตเรื่องลือไปแล้วเจ้าจะช่วยให้ผู้อื่นได้รับพรเราจะอำนวยพรแก่เจ้าอำนวยพรแก่คนที่อำนวยพรเจ้าหมายความว่าคนที่เชื่อฟังอวยพรให้อับราฮัมอวยพรให้พระเจ้าจะอวยพรเขานะพระเจ้าจะอวยพรเขาเราจะสาปคนที่สาปเจ้าใครสาปอับราฮัมคนนี้ใครด่าทออับราฮัมพระเจ้าก็จะสาปคนนั้นบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะรับพรพระเจ้าบทเรียนที่เราได้รับวันนี้คืออะไร1ต้องเชื่อฟังอย่างไม่มีเงื่อนไขอับราฮัมเชื่อฟังพระเจ้าพี่น้องเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าบอกออกจากบ้านจากญาติพี่น้องไปยังดินแดนที่เราจะบอกให้เจ้ารู้คือตอนนั้นอับราฮัมยังไม่รู้เรื่องเลยนะว่าจะไปไหนอับราฮัมก็ไปครับไปเพราะว่าเชื่อฟังแบบไม่มีเงื่อนไขไม่ถามเลยเขาเรียกว่าเชื่อแบบโง่ๆเลยเชื่อแบบงมงายเลยไม่มีเหตุผลไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยพระเจ้าบอกไปก็ไปวันหนึ่งพระเจ้าบอกเอาลูกไปถวายก็เอาลูกไปถวายมันเชื่อแบบนี้มันไม่ไหวนะแต่พี่น้องครับ
ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าแบบนี้เราจะเห็นผลอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นสองต้องมีใจเสียสละสูงมากอับราฮัมเนี่ยมีใจเสียสละการที่เขาจะออกจากบ้านจากเมืองจากญาติพี่น้องจากบิดาของเขาไปยังดินแดนที่เราไม่รู้เนี่ยมันคือการเสียสละการเสียสละถ้าใครที่ไม่เสียสละขนาดนั้นนะเราจะไม่เห็นพระพรแต่ไม่ได้หมายความว่าผมกำลังชวนพี่น้องละทิ้งหรือเลิกไม่เชื่อฟังพ่อแม่ทิ้งเขาไปเลยแล้วก็มาอยู่กันรวมที่โบสถ์ไม่ใช่นะมันหมายถึงว่าเราจะเชื่อฟังพระเจ้าบางทีอาจจะพ่อแม่ของเราอาจจะเป็นอุปสรรคไม่ให้เรามาเชื่อพระเจ้ามีคนหนึ่งมาขอลาพระเจ้าเพราะว่าพ่อเขาไม่ให้เชื่อเขารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแต่เขาอยากเชื่อแต่พ่อเขาเป็นคนจีนแท้ด้วยไม่ให้เชื่อก็เลยเขามาขอลาพระเจ้าผมบอกว่าเอาก็ไปขอลาพระเจ้าสิมาขอลากับผมทำไมเพราะว่าบอกพระเจ้าเองคุณเชื่อพระเจ้าคุณก็ลาพระเจ้าเองผมไม่มีสิทธิ์จะไปอนุญาตให้มาหรือให้ลาหรืออะไรไม่มีสิทธิ์พระเจ้าจะทำของพระองค์เองพูดกับพระเจ้าแต่บางทีเราต้องเสียสละมีใจเสียสละยอมบางคนถึงขนาดยอมเสียสละพ่อแม่เนี่ยไม่ให้อยู่บ้านให้ไล่ออกจากบ้านหรือบางคนเสียสละบอกว่าสมบัติเนี่ยไม่แบ่งถ้าไปเป็นทิศอย่างเนี้ยแต่บางคนยอมนะครับยอมแต่ที่สุดเขากลายเป็นลูกที่รักที่สุดของพ่อแม่ผมภรรยาผมไม่ได้อยู่ที่นี่พูดดินทาก็ได้แม่ยายผมเนี่ยตอนที่ผมเป็นเด็กหนุ่มเกเรอยู่นะเขาไม่ชอบผมเลยและผมก็ขอบคุณพระเจ้าที่เขาคิดอย่างนั้นเพราะว่าไม่มีใครอยากจะให้ลูกสาวไปแต่งงานกับคนเกเรเข้าใจไหมครับผมรู้เลยผมเข้าใจในตอนนี้แต่เมื่อผมมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าผมเปลี่ยนแปลงผมกลายเป็นว่าเป็นลูกรักของแม่ยายพี่น้องเวลาผมกลับไปนะเขาจะไปทำอาหารไปทำอะไรที่ผมชอบกินนะเขาจะรักผมมากเลยปรากฏว่าลูกเขยทั้งหมดเนี่ยผมดีกว่าเพื่อนพี่น้องตอนแรกเนี่ยเขาไม่ชอบเราไม่เป็นไรถ้าพี่น้องของเราญาติเราถ้าพ่อแม่ของเราเกลียดเราเพราะเราเป็นคริสเตียนเราก็ยังคงไปกราบเท้าคุณแม่ถ้าท่านจะเตะเราสักปึ๊กหนึ่งก็ช่างมันไม่เป็นไรใช่ไหมไปหาแล้วก็กราบเท้าแม่ครับผมรักแม่ผมถึงบอกลุงโรจน์ไปทุกอาทิตย์ทำไม่ได้ทุก2 อาทิตย์ไปหาแม่ที่ระยองเราก็ไปทำไงไปกราบเท้าแม่แต่ก่อนไม่เคยทำแต่ก่อนเป็นคริสเตียนไม่ได้เป็นคริสเตียนไม่เคยทำแต่ก่อนไม่ได้เป็นคริสเตียนเนี่ยจะมาแยกกันทำบุญตอนแม่ตายแล้วจะมาแยกกันทำบุญเอาลาบกับก้อยมาวางไว้ตอนที่แม่ตายแล้วก็มาเคาะกินให้แม่เด้อแต่เราไม่ทำเราจะมาหาพระเจ้าและในเวลาเดียวกันเราก็จะกลับไปหาพ่อแม่เราถ้าท่านต่อต้านคือเรายอมทุกข์ยอมลำบากยอมเจ็บปวดยอมเสียสละอับราฮัมออกจากบ้านไปเพราะว่าพ่อของเขาถ้าเราไปอ่านประวัติศาสตร์นะครับพ่อของเขาทำรูปเคารพสร้างรูปเคารพเขามีกิจการขายเขาเรียกว่าเวลานั้นเนี่ยไม่รู้ว่าพระของอียิปต์ชาวอียิปต์เนี่ยมันก็มีทั้งคิดทัพพาณิชย์พุทธพาณิชย์อียิปต์ทัพพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะเขาก็ทำขายกันและเมื่อเวลาเราอ่านหนังสือกิจการ
เราก็พบว่ามีคนหนึ่งที่เป็นช่างทำเงินช่างเงินที่ทำพระของอาราเทมิสที่มาตกลงมาจากฟ้าสวรรค์แล้วก็ขายเวลาอาจารย์โปโลไปประกาศพี่น้องคนเหล่านั้นเชื่อพระเจ้าเขาถึงลุกขึ้นต่อสู้กับอาจารย์โปโลบอกว่าพระของเราจะเสื่อมศักดิ์ศรีและพวกเราจะขาดรายได้ด้วยเอาไปอ่านดูดิครับพี่น้องครับอับราฮัมออกถ้าขืนอยู่ที่นั่นข้อก็จะบังคับเราเนี่ยไหว้พระของคนอิสราเอลในเวลานั้นนะเพราะว่าคนเขาหัวหมอเขาไปเอาท่อนไม้อันใหญ่มาแล้วมาเจาะหูเจาะตาทำให้มันยาวเหมือนพระอียิปต์หน้าตายาวเหมือนพระอียิปต์แล้วก็ขายแล้วคนก็กราบไหว้กันอับราฮัมยอมเสียสละยอมไปยอมออกจากที่นั่นและที่สุดไปตามที่พระเจ้าทรงนำทรงตรัสและอะไรมันเกิดขึ้นครับอับราฮัมเชื่อฟังและเสียสละผลตามมาก็คือหนึ่งเขากลายเป็นชนชาติใหญ่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ใช่ไหมและเฉลยคำว่าบัญญัติบทที่28ข้อที่13บอกว่าผู้ที่ไม่หันไปทางซ้ายไม่หันไปทางขวาผู้ที่ติดตามเราและเชื่อฟังเราจะให้เขาเป็นหัวไม่ได้เป็นหางเขาจะสูงขึ้นทางเดียวเขาจะไม่ต่ำลงเขาจะดีอย่างเดียวโอ้พี่น้องอยากดีป่ะเนี่ยถ้าอยากดีขึ้นต้องเชื่อฟังพระเจ้านะครับอับราฮัมเชื่อฟังผลคือเป็นผู้ได้รับพรครับอับราฮัมรวยที่สุดตามพระคัมภีร์บอกว่าอับราฮัมเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดกว่าใครทั้งบางเลยแพะแกะของเขามีเยอะตอนนั้นน่ะไม่รู้มาจากไหนพระเจ้าอวยพระพรนะผลของการเชื่อฟังคือเป็นชนชาติใหญ่นะพระเจ้าอวยพระพรพระเจ้ายกให้ขึ้นเป็นหัวหน้าและผลของการเชื่อฟังประการที่3คือกลายเป็นคนมีชื่อเสียงใหญ่โตเรื่องลือไปมีใครบ้างครับทุกวันนี้มีส่วนน้อยที่สุดที่ไม่รู้จักอับราฮัมนะมีน้อยมากถ้าพูดถึงในโลกนะประเทศไทยเราเนี่ยคนรู้จักอับราฮัมน้อยมากไม่ถึง500,000 คนในจำนวนคนประมาณ70 ล้านคนนี่นะแต่ในต่างประเทศบางประเทศที่เจริญแล้วทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้มีประเทศบางประเทศอาจจะไม่รู้เรื่องเพราะว่าเป็นประเทศที่ไม่ได้นับถือพระเจ้าเพราะฉะนั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงเรื่องลือไปมีคนรู้จักเยอะและที่สุดเขากลายเป็นคนช่วยผู้อื่นให้รับพระพรได้รับพระพรเขาได้รับพระพรพี่น้องครับและกลายเป็น VIP ของพระเจ้าอับราฮัมกลายเป็นผู้ชอบธรรมกลายเป็นบุคคลที่พระเจ้าบอกว่าเขาเป็นคนมีความเชื่อกลายเป็นสหายของพระเจ้ากลายเป็นบุคคลที่พระเจ้าอวยพรเป็น VIP ของพระเจ้าเลยเหมือนกับพวกเราที่เป็น VIP ของพระเจ้าวันนี้และพระเจ้าตรัสว่าเราจะอำนวยพรแก่คนที่อวยพรเจ้าเราจะสาปคนที่สาปเจ้าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้รับพรเพราะเจ้าดูสิครับนี่คือผลของการเชื่อฟังและพระคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ข้อที่7บอกว่าคนจะมาสู้ท่านทางหนึ่งจะหนีไป7 ทางพระเจ้าทำการของพระองค์พระเจ้าอวยพรคนที่เชื่อฟังพระองค์ในหนังสือพระคัมภีร์ที่ผมไม่ได้เอามาลงไว้ที่นี่โรมบทที่8ข้อที่28ได้กล่าวไว้บอกว่าพระเจ้าทรงช่วยเหลือคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่ดำเนินตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพ
พระเจ้าจะทรงอวยพรพระเจ้าจะบังคับบัญชาพระพรพระเจ้าจะทรงทำการของพระองค์ผมเองขนาดเชื่อฟังพระเจ้าบ้างบางครั้งทะเลถลายผมเคยไม่อยากจะเป็นศิษยาภิบาลหนีพระเจ้าไป3 ครั้งที่แล้วครับเพราะว่าผมรู้ว่ามันมีข้อจำกัดสมัยก่อนโน้นถ้าใครเป็นศิษยาภิบาลนะเงินเดือนมากที่สุดก็1,200ผมได้เงินเดือน800อยู่ที่นี่ตอนแรกไปเก็บผักตำลึงตามรั้วจนมันสูญพันธุ์หมดเลยตอนนี้ผักตำลึงเนี่ยข้างรั้วเนี่ยผมเก็บภรรยาผมแต่ก่อนมันหมูเขาขาย3 บาทพี่น้องเขาจะหั่นยาวๆเนี่ยเป็นหมู3 ชั้นฟางกระแลตะแต่แล้วก็มาสับแล้วก็ต้มกินวันยังค่ำอยู่ได้ครับและพระเจ้าอวยพรวันนี้พระสัญญาของพระเจ้าพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะทรงอวยพรคนที่รักพระองค์วันนี้คำสัญญานั้นสำเร็จครับผมมีทุกอย่างที่คนอื่นมีพูดด้วยความหยิ่งยโสพูดด้วยความภาคภูมิใจผมมีทุกสิ่งอย่างที่คนอื่นมีครับแต่มันจะเหมือนกันหรือไม่เป็นคนละเรื่องบางคนอาจจะขับรถเบนซ์อาจารย์ก็อาจจะขับรถมิตซูไม่เป็นไรเพราะมันก็ถึงทุกที่มันไม่เสียไม่ตายกลางทางก็ดีแล้วถ้าเรามีเสื้อผ้ามีอาหารกินก็ให้เราพอใจด้วยสิ่งของเหล่านี้เห็นไหมให้เราอาศัยในโลกนี้อย่างไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของเราบ้านที่แท้เราไปอยู่ที่สวรรค์เอเมนเพราะฉะนั้นพี่น้องให้เราภูมิใจนะถ้าเราไม่ภูมิใจไม่พอใจทุกข์จะเกิดทุกข์มันจะงอกขึ้นด้วยความอยากร่ำรวยของคนทั้งหลายที่อยากร่ำรวยจึงทำให้คนทั้งหลายตรอมตรมด้วยความทุกข์ผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเสียดายทุกวันนี้เสียดายไม่หายแล้วมันไปแล้วมันไม่กลับมาอีกเลย อยากร่ำรวยเอาไปลงทุนปรากฏว่าสมหมดเลยครับอยากร่ำรวยแทนที่จะเก็บเงินนั้นไว้ซื้อโรงหรือซื้อหลุมฝังศพผมเคยคุยกับภรรยาว่าแม่พ่อจะซื้อที่นี่แล้วก็แม่ซื้อที่นี่ถ้าซื้อ2 อันไม่ได้เราซื้ออันเดียวถ้าใครตายก่อนอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยเราเคยพูดกันนะแทนที่จะเอาเงินนั้นเก็บไว้ทำอย่างนั้นปรากฏว่าเพราะความโลภนี่แหละทำให้ผมตรอมตรมและเสียดายด้วยความทุกข์เพราะความโลภพระเยซูถึงบอกว่าจงละเว้นเสียจากการโลภทั้งหมดให้เราพอใจพี่น้องเพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกทันใดเราก็จะเอาอะไรออกจากโลกไปไม่ได้ทั้งนั้นถ้าเรามีอาหารกินเรามีเสื้อผ้าจงพอใจด้วยสิ่งของเราที่เกิดอาจารย์โปโลพูดอันขอบพระเจ้าให้เรากลับมาเชื่อฟังพระเจ้ามารักพระเจ้ามากขึ้นแต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะไปนั่งแล้วก็คอยพระเจ้าภาวนาอยู่วันจะค่ำใช่ไหมเราก็ทำอาหารกินของเราและพระเจ้าจะทรงอวยพรนำเหมือนการงานสิ่งที่เราทำให้เราเชื่อฟังอย่างเป็นพระเจ้าเอเมนเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราจะเชื่อฟังพระเจ้าด้วยกันวันนี้มี2 อย่างที่พระเจ้าสั่งไว้อย่างที่1คือพิธีมหาสนิทเป็นคำสั่งนะครับ2บัพติศมาในน้ำเป็นคำสั่งนอกจากนั้นไม่มีเลยที่บอกว่าสถาปนาเป็นศาสนาจารย์ไม่มีเลยนะครับไม่รู้เขาไปสถาปนาผมได้ยังไงไม่รู้มันไม่ได้มีพระคัมภีร์ทั้งหน่อยนึงแม้แต่คำว่าคริสต์มาสถ้าพี่น้องไปเจอมาให้ผมให้500,000ไม่มีที่ว่าให้500,000นี่เพราะผมไม่มีพี่น้องอะไรที่มันมีในพระคัมภีร์เราจะทำเราจะเชื่อฟังและจะทำตามและจะเกิดผลเอเมนนี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้เตือนเราให้เราทำทำไมเราทำ
เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าเพื่อท่านทั้งหลายกระทำอย่างนี้ให้ทำเป็นที่ระลึกถึงเราและประกาศการวายพระชนขององค์พระผู้เป็นเจ้าจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาพี่น้องครับเราจะเชื่อฟังพระเจ้าคริสตจักรของเราจะเป็นคริสตจักรเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์คริสตจักรของเราจะเป็นคริสตจักรเชื่อฟังพระคัมภีร์คริสตจักรของเราจะเป็นคริสตจักรที่เชื่อฟังพระเจ้าเป็นคริสตจักรที่สร้างผู้นำเป็นคริสตจักรที่เชื่อฟังผู้นำและให้เกียรติผู้นำด้วยและเป็นคริสตจักรที่ขยาย DNA ของพระเจ้าให้ DNA ของพระเยซูไปทุกหัวและแห่งเต็มบ้านเต็มเมืองนะถ้าของเราถึง500 คนเราจะไปเริ่มที่บ้านของยศเชื่ออะไรนะที่บ้านบางเลนเราจะไปเริ่มบางเลนเราจะไปเริ่มที่สมุทรสาครเราจะไปเริ่มที่นู่นที่นี่เราส่งไปและอาณาจักรของพระเจ้าก็ใหญ่โตเวลานั้นอาจารย์ประเสริฐก็เสร็จงานแล้วของพระเจ้าและวันนั้นก็จะบอกว่าอาจารย์วันนี้ครับบายบาย see you in heaven ไปด้วยกันฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าพี่น้องเราอธิษฐานพระเจ้าด้วยกันนะครับ